และกดเปิดเครื่องเพื่อข้ามการทดสอบเครื่องกำลังทดสอบระบบโปรดรอเสียบสายอิเล็กโทรดกดปุ่มที่มีไฟกระพริบกดปุ่มที่มีไฟกระพริบกดปุ่มที่มีไฟกระพริบการทดสอบเสร็จสมบูรณ์เครื่องพร้อมใช้งาน